When we heard about the word dog, we might think of them as a pet, but for some reason, people think that it is normal to eat them. So this video might change your mind whether you should start trying eat dog meat or whether you should stop eating it. This is how the dog meat story begins. Through back to around 5,000 years ago, dog meat was consumed as food. The bone was found in North America at the Indian Knoll in Kentucky, and it was like a cooking facility and exposure to extreme heat, which is the oldest secure evidence of domesticated dog. The researchers have found that dog meat has regarded as the main protein source and may have made up between 11% and 53% of the diet. Dog meat. It's a little bit controversial, but for some people it is kind of normal. In my opinion, it is just a kind of meat that people eat. It's just natural. I can remember the time when I ate dog meat. Tastes really good. I like it, but that time my uncle, he cooked the dog's meat, and actually it's my dog's meat. And after that, after I know about it, I cried and I told my parents that I'll stop eating dog meat forever. ตอนนั้นอยู่ที่จีนแล้วสั่งข้าวมาแล้วก็มันก็มีไส้กรอกมาแล้วก็กินไปโดยแบบว่ากินไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบว่าเพิ่งมารู้ว่าแบบว่าไส้กรอกที่กินไปมันเป็นเนื้อหมาความรู้สึกอาจจะไม่ได้เหมือนไส้กรอกไก่หรือหมูหรือเนื้อแต่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบฝาดๆนิดนึงแล้วก็เนื้อดูรุ่ยๆกว่ามันเป็นเหมือนมีเทศกาลด้วยที่แบบว่าช่วงนึงจะมีการกินเนื้อหมาเอาไว้เป็นเทศกาลนึงเลยเขาจะกินกันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคนจีนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มรณรงค์ให้แบบว่าหลีกเลี่ยงการกินแต่ว่าด้วยเพราะมันเป็นเพียงความคิดใหม่มันเลยยังไม่บูมมากเรื่องการแบบไม่กินเนื้อหมาครับส่วนตัวคิดว่ามันไม่อร่อยครับถ้าให้เลือกได้ก็ไม่กินดีกว่าเพราะมันไม่อร่อยรู้สึกว่าเราไม่ควรกินนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าหมาเป็นสัตว์เลี้ยงครับเป็นเพื่อนที่ดีของมนุษย์เท่าที่ทราบมาก็เนื้อหมาก็ไม่ได้อร่อยกว่าเนื้อหมูในความคิดส่วนตัวคิดว่าการกินเนื้อหมามันไม่ควรเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนเราคิดว่าการเลี้ยงสัตว์เอามาเฝ้าบ้านก็คิดว่ามันรุนแรงอยู่แล้วถ้ามันเอาไว้มากินเนื้อคิดว่ามันรุนแรงเกินไปแล้วก็มันไม่ควรเกิดขึ้นด้วยซ้ำอันดับแรกจุดประสงค์หลักของผมคือต้องการ normal life ในการกินเนื้อสุนัขครับพร้อมกับตั้งคำถามสังคมว่าทำไมเราไม่กินเนื้อหมาเพราะในปัจจุบันเนี่ยเนื้อหมูกับเนื้อวัวราคาแพงมากแล้วผูกขาดอยู่ไม่กี่เจ้าแล้วน่าจะมีเนื้อทางเลือกอย่างอื่นเช่นเนื้อหมาเป็นต้นครับเนื้อหมานี่ครับมันมีผลผลิตมากกว่าเนื้อวัวอีกนะครับเพราะว่าข้อนึงของเนื้อหมาเนี่ยต้อง7-8-9 ตัวแล้วก็สามารถอยู่ในทุกสภาวะอากาศครับช่วงแรกๆเนี่ยสังคมยังไม่ค่อยเข้าใจผมครับแล้วก็มีคนอีสานคอยแบบมาบอกว่าผมแบบไปดิสเครดิตเขาเรื่องจริงก็คือคนอีสานก็กินหมาครับเวลามีรถชนอย่างเงี้ยคนอีสานก็จะไปแย่งตบหมากันแล้วอะไรแบบนี้ครับผมคิดว่าเราต้องแยกก่อนนะครับว่าอันไหนมันปศุสัตว์อันไหนสัตว์ไว้เลี้ยงครับเหมือนปลาคาร์ฟครับคุณเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ด้วยความสวยงามบางคนก็เลี้ยงไว้กินอะไรแบบนี้ครับผมก็ไม่เอาชิวาว่ามากินหรอกครับเพราะว่าชิวาว่าตัวเล็กก็ต้องมีหมาแบบหมาพันธุ์นะครับตอนนี้ผมกำลังเล็งไว้พันธุ์บราซิลครับพันธุ์ไร้ขนที่ทางบราซิลพัฒนาไว้เพื่อปศุสัตว์โดยเฉพาะครับผม If we look at Section 20 of Animal Act Protection 2020, it said that no one shall commit an act of cruelty to animal without justifiable cause. This section applies to pet, working animal, vehicle animals, food animals, companion animals, and exhaustion animals. And the violator shall be punished with imprisonment not exceeding 2 years, fine not exceeding 40,000 baht or both. I think it is not necessary, but it might be a little bit not really good in the community. The people who really care about the dog. Is dog meat legal in your country? There is no laws and rules that people can't eat dog meat. If you want to, you can. I would say in Cambodia it's legal, but in my province it's not legal because there are a lot of people eating dog meat, and I think because they love dogs, that's why they change their mind and trying to enforce that law in our province. มันค่อนข้างเป็นเรื่องบอบบางนิดนึงตรงที่ว่าบางคนที่กินมาอยู่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติคนที่แบบว่ารักสัตว์รักแบบหมาที่แบบว่าเห็นว่ามันเป็นเพทมันก็จะแบบว่ารู้สึกเซนซิทีฟหน่อยอย่างนี้ก็กฎหมายค่อนข้างน่าจะต้องอำนวยหรือเอื้อนิดนึงให้แบบว่าเข้าใจทั้งสองฝั่งละมั้งครับถ้าสำหรับคนกัมพูชาแล้ว
มันมีทั้งที่คนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับการกินเนื้อม้าที่เขาเห็นด้วยเขาคิดว่าการกินเนื้อม้าเหมือนเป็นการช่วยเพิ่มวิตามินเพิ่มพลังให้กับตัวเองมันมีทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งผมว่าคนไทยส่วนมากก็เชื่อในเรื่องการไม่กินหมาครับเพราะว่าผมไม่รู้นะพ่อแม่ก็ผมก็สอนมาอย่างนั้นว่าหมาคือสัตว์เลี้ยงนะฮะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์โอ้โหถ้าผมโดนนะผมคงแจ้งความเลยนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณจะกินเนื้อหมาหรือคุณไม่กินเนื้อหมานะครับผมไม่ได้บังคับให้คุณกินนะครับเราอยู่ประเทศประชาธิปไตยต้องเคารพสิทธิ์ด้วยสิทธิ์ของผมสามารถกินเนื้อหมาได้คุณก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ผมพยายามไม่สนใจครับเพราะว่าผมต้องมีธุรกิจของผมก็คือร้านเนื้อหมาแล้วก็ความฝันของผมคือการ normal life ให้ทุกคนกินเนื้อหมาครับดังนั้นเราควรเคารพซึ่งกันและกันครับผมWhile some people choose to treat dogs as family member, some people choose to consume them too. So what about you? In your aspect, what do you think about dog meat consumption?